วันที่เตรียมตัวไปถ่าย MV ที่เกาหลีนะคะเตรียมตัวหลายอย่างมากเลยทั้งเรื่องท่าเต้นที่ต้องพร้อมถ่ายพร้อมเป๊ะทุกอย่างฟีลลิ่งด้วยความที่เราไม่เคยถ่าย MV กันมาก่อนนะคะเราก็จะมีซ้อมถ่ายให้ทุกคนลองแบบว่าลิปซิงค์เพลงแล้วลองแบบเล่นหน้าเล่นตาว่าแบบเข้ากับเพลงไหมหรือว่าแบบท่อนที่เป็นท่อนเดี่ยวของแต่ละคนจะได้ express หน้าออกไปให้ได้ดีค่ะจำได้ว่าตอนนั้นพี่ process บอกมาว่าต้องแข็งแรงกันมากๆเลยค่ะพวกเราก็เลยแบบออกกำลังกายมากขึ้นฟิตมากขึ้นเหมือนพยายามทำ stamina ให้พวกเราแบบแข็งแรงขึ้นวันที่จะบินไปเกาหลีวันแรกพวกเราก็แพ็คของนะคะในสิ่งที่จำเป็นตอนนี้หนูก็กำลังแพ็คของนะคะไปถ่าย MV แรกของพวกเราที่เกาหลีกันแล้วฉันเช็คเลยตื่นเต้นมากตอนนี้สิ่งแรกที่ปลายฟ้าขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยค่ะนอนอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วมาดูกันซิว่ากระเป๋าทาราจะมีอะไรบ้างแต่อันนี้ก็จะเป็นกราโนล่าของทาราอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางอันนี้ก็หมวกใบที่1ใบที่2อันนี้เป็นกล่องอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เป็นกระเป๋าข้างในก็ไม่มีอะไรมีตุ๊กตาที่พี่คนนึงให้ทารามาน่ารักมากเลยสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่จะยัดทุกอย่างลงไปในกระเป๋าใบจิ๋วๆของเราอันนี้ได้ยังไงหมดและนี่นะคะก็คือของในกระเป๋าหนูแล้วก็ในกระเป๋าเล็กจิ๋วก็จะมีแค่หมวกแล้วก็พวกเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้เราก็ได้ทำเช็คลิสต์ไว้นะคะยาวมากก็จะมีชุดนอนชุดแป้งฟันดิสมันโทนหน้าสบู่แชมพูครีมก็คือสำอางทิ้งสิ่งนี้เขาตั้งแบบครีมทาหน้าสายชาร์จยาต่างๆสเปรย์บำรุงผมน้ำหอมก็รองเท้าแตะไปเพื่อพับถุงเท้าไปแล้วสนับของไปแล้วก็มีเท่านั้นเรามาเอาเสื้อผ้าใส่กันไปก่อนดีกว่าว้ายไม่ไหวแล้วหนูไปรอตรงนู้นก่อนดีกว่าเราจะพาใส่ไปก่อนถุงเท้าที่เราเตรียมไป5 คู่เพราะว่าไป5 วันแต่ว่าวันที่ไปก็คือนับเป็น1 วันแต่ว่าใส่ไปก็2 เป็นคู่ไม่ได้โอ้โหอันนี้เป็นพรีเซนต์แบบคู่แจ้งนำเสนอน่ารักไหมทุกคนโคตรจะเท่อะโคตรเท่อะเขาใส่แล้วเป็นคนคูลๆเดินไปเลยนี่ตอนนี้ก็คือเห็นแต่ยีนง่ายสุดแล้วนะคะยีนแล้วก็มีเมคอัพสกินแคร์รองเท้าแตะแล้วก็กล้องตัวหนึ่งนะคะก็ครบตามที่เราลิสต์เอาไว้ทุกอย่างแล้วนี่เชียร์มีเอาไว้กันหนึ่งนะคะเอาไว้แบบว่าพกติดตัวถือไปถือมามันจะมีแบบว่าเมคอัพเล็กๆน้อยๆนะคะมีหูฟังนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะเพราะมันจะตายนะคะเดี๋ยวเชียร์จะต้องไปเจอกับเพื่อนๆทุกคนที่สนามบินตอน2 ทุ่มไม่รู้ทุกคนจะเชื่อไหมว่านั่งจัดกระเป๋ามาชั่วโมงกว่า I have to say goodbye bye bye ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินนะคะเพื่อไปถ่าย MV ของพวกเรากันตื่นเต้นมากๆเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเกาหลีด้วยตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจที่พวกเรากำลังจะได้เริ่มทำงานที่มันเป็นเป้าหมายมันเป็นโกของเรามาตั้งแต่แรกวันแรกไปเหมือนเราถ่ายทีเซอร์เดี่ยวของแต่ละคนก็จะเหมือนมีเซตที่แตกต่างกันมันเป็นซีนเดี่ยวของแต่ละคนผู้กำกับเองเขาก็ดึงจุดเด่นของแต่ละคนออกมาในแต่ละซีนด้วยค่ะซีนของหนูมันจะมีความแบบครีเอทีฟมีความแบบว่าออกนอกกรอบอะไรอย่างนี้ตัวหนูต้องใส่แว่นค่ะแล้วก็จะเป็นโพสท่าที่แบบใส่แว่นโพสท่าหันหลังหันข้างอะไรประมาณนี้เซตตัวเองค่ะก็จะเป็นดอกไม้แล้วจะมีเลนส์2 อันก็คือเลนส์ปกติแล้วก็เลนส์แบบ fish eye ค่ะเป็นซีนที่วีจิ๋วกับแคมโพเดอร์เป็นฟีลแบบสนุกสนานสดใสถ่ายเซลฟี่ตัวเองหนูชอบเซตนี้มากมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการโพสมันจะมีกล้องหลายๆตัวแล้วเราก็ต้องโพสเล่นกับกล้องตรงกลางแบบนี้ค่ะหมดสภาพนะคะอะไรอันนี้ที่เขากำลังชาร์จมันแล้วมันก็มีรายละเอียดเล็กๆกล่องขนมที่แบบมีสัญลักษณ์วงอันนี้ก็สวยนะแล้วพอหันไปดูอีกทีอันนี้เขียนว่า this ซึ่งเราเพิ่งเห็นครั้งแรกวันนั้นหลังจากนั้นมองไปตรงไหนก็คือแบบมีสัญลักษณ์วงเต็มไปหมดหนูเพิ่งรู้ว่ามันเป็นโลโก้เราอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยอะทำไม
มเราถึงเลือกทำงานร่วมกับทีมโปรดักชันของทาง Story Retail ของเกาหลีนะคะแล้วว่าโปรไฟล์ของผู้กำกับเขาก็ทำแบบวงเกิร์ลกรุ๊ปมาเยอะมากเขาค่อนข้างที่จะมีดีเทลน่ารักกระจุกกระจิกเสน่ห์แบบนี้เมื่อถูกปล่อยมาเป็นภาพให้คนได้เห็นแล้วคนน่าจะตกหลุมรักได้ก็เลยเป็นที่มาของการร่วมงานกับทางทีม Story Retail เป็นเพลงเปิดตัวเพลงแรกค่ะหนูชอบทีมงานนี้มากๆทุกคนมีความแบบ professional มากเหมือนจบซีนแรกปุ๊บเขาไปซีนต่อไปเลยแบบทันทีเขาก็จะคอยบอกกับล่ามแล้วก็มาบอกเราตลอดว่าไม่ต้องเครียดนะแบบไม่ต้องกังวลเลยทำไปเลยเต็มที่เลยเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยค่ะเขาเป็นคนที่คอยให้กำลังใจคอยให้ energy คอย push พวกเราอยู่ตลอดอุปสรรคก็จะมีพื้นค่ะต้องเต้นกับถนนคอนกรีตแล้วมันจะมีท่าที่เราต้องลงพื้นมีเจ็บตัวกันเล็กน้อยแต่ว่าผ่านมาได้ด้วยดีแดดมันร้อนมากๆเต้นไปจะเป็นลมไปค่ะเหมือนแบบมัน black มันเห็นดาวมันอะไรแต่พอเขาสั่ง 3 2 1 action ก็แบบต้องกลับมาเป็น Tara version ที่แบบ energetic แบบสดใสอีกซีนหนึ่งเลยก็คือซีนรันเวย์ค่ะพอไปถึงเซตอะทั้งกลาสเฮาส์เองมันใหญ่มากๆแล้วก็ชานเดเลียที่สวยมากพอแบบเซตทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยมันสวยมากแบบว้าวชอบแล้วก็มีพี่ทีมเอ็กซ์ตร้าอีก100 คนมานั่งดูพวกเราเดินแบบแล้วก็ดูพวกเราเต้นด้วยตอนนั้นตกใจมากเลยเซอร์ไพรส์พวกหนูมากๆด้วยค่ะฉากอะไรโลเคชั่น VTR ข้างหลังมีโลโก้ VIS มีแบบแสงสีเสียงทุกอย่างอลังการหมดเลยรู้สึกว่าพวกเรามีรันเวย์เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นครั้งแรกค่ะที่หนูได้เดินแบบหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างยากตอนที่เขาให้เดินจริงจังอะเก่งนิดนึงแต่ว่าตอนที่เขาให้เดินเล่นๆอะสนุกมากไม่อยากจะอวดปัดยังไงน่ารักมากไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องวันนั้นฉันน่าจะลืมไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานวันนั้นเป็นวันที่อิโมชัน a ลเยอะมากทุกคนในกองแบบให้กำลังใจพวกหนูมากๆมันเป็นซีนสุดท้ายแล้วตอนสุดท้ายที่พี่ผู้กำกับสั่งคัดแล้วทุกคนก็หันมามองหน้ากันแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาวันนั้นก็ร้องไห้กันเต็มที่เลยมันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจครับมันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นใจสำหรับหนูมากๆเลยเราน่าจะคิดถึงช่วงเวลานั้นอีกนานเลยค่ะน้องๆ5 คนก็คือตั้งใจทำได้ดีค่ะแล้วก็นี่คือเพลงของเขาอะค่ะพอถึงห้องพักปุ๊บก็คือสะพายกระเป๋ากันคนละใบบุกเลยค่ะบุกร้านสะดวกซื้อหนูเศร้าอะรอมา3 ชั่วโมงมีความรู้สึกแบบจี๊ดมันไม่ใช่แค่หนูที่เสียใจแต่พี่ทีมงานทุกคนก็ช็อกอะ